รถต้องเซ็ตอะไรไหมด็อกเด็ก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 สุดๆไปเลยวู้ช่องเขาขาดสวยมากครับลุยเพลงสู้เขารถหลังแล้วลงพร้อมลุยแล้วเดี๋ยวผมเดินบอร์ดนะปั่นเต็มแล้วก็ช่วยบอกกูทีกิจกรรมแล้วบอกผมทีเถอะแต่ที่ร้านเหล้ายังไม่เห็นสักร้านอยู่ซอยไหนกันวะดังที่สุดก็คือรถผมนี่แหละหน้าวัดพักกันครับดังจริงไม่จริงเดี๋ยวรู้ปิดมาแล้วแต่ไม่มีใครเดินครับแก่งพุทธคูเหรออ๋อสถานปฏิบัติธรรมถึงฮัลโหลเรียบร้อยแล้วดูดิข้างๆนี่คือเป็นแบบศูนย์ปฏิบัติธรรมโอ้ถึงแล้วต้นเปลี่ยวเป็นไงขึ้นมาอีกแล้วเราจะมาพบ